สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดของยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการเสียที่ลูกค้าแจ้งนะครับลูกค้าแจ้งว่าไอน้ำไม่ออกนะครับเดี๋ยวทำการเปิดเครื่องลองเครื่องดูก่อนครับเดี๋ยวรอเครื่องพร้อมใช้งานก่อนนะครับเปิดได้สักพักหนึ่งเลยนะครับยังไม่ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานเลยตอนนี้เครื่องพร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวผมทำการกดปุ่มจ่ายน้ำได้ยินเสียงวาล์วน้ำทำงานนะครับแต่ไม่มีไอน้ำออกมาที่หน้าเตาเลยอาการเสียตามที่ลูกค้าแจ้งเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเทสเพื่อการตรวจซ่อมครับหลังจากที่เรารอให้เครื่องเย็นก่อนประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วทำการเปิดในส่วนของตัวจุกปิดด้านข้างหม้อต้มครับจากนั้นให้เราเสียบในส่วนของตัวปลั๊กไฟครับทำการเปิดเครื่องเราจะมาเทสดูว่าในส่วนของตัวหม้อต้มร้อนหรือเปล่านะครับถ้าหม้อต้มร้อนด้านข้างหม้อต้มจะต้องมีไอน้ำออกมาเปิดเครื่องสักพักหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้หม้อต้มไม่มีความร้อนเลยนะครับเมื่อเราเทสดูแล้วว่าในส่วนของตัวหม้อต้มไม่ร้อนผมจะพาแกะด้านในของตัวเครื่องเพื่อวัดไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มมามีไฟจ่ายออกมาจากบอร์ดหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาแกะภายในตัวเครื่องกันเลยครับนำพลาสติกด้านข้างออกก่อนนะครับจากนั้นถอดในส่วนของตัวยางด้านบนนะครับถอดน็อตด้านบนอีก3ตัวครับนำโครงพลาสติกสีม่วงออกครับถอดน็อตด้านหน้าอีก2ตัวครับถอดน็อตอีก2ตัวครับ
นำท่อยางสีดำและสีแดงออกครับนำโครงสีขาวออกครับจากนั้นถอดในส่วนของตัวแผงคอนโทรลเพื่อให้สามารถวัดในส่วนของตัวไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์ได้นะครับทำการถอดน็อตอีก2ตัวครับนำพลาสติกสีขาวออกก่อนครับผมจะพาวัดไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มนะครับเป็นสายไฟสีแดงเข้มแล้วก็สายสีน้ำเงินเข้มฝั่งนี้นะครับให้วัดคู่กันนะครับเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องให้ตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่250โวลต์ VAC นะครับให้สายมิเตอร์นะครับจับสายเส้นสีแดงที่บอร์ดแล้วก็จับสายสีน้ำเงินที่บอร์ดจากนั้นทำการเสียบปลั๊กและเปิดในส่วนของตัวเครื่องครับให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นก็แสดงว่าบอร์ดสามารถจ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์ได้นะครับถ้าบอร์ดสามารถจ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มได้ตัวนี้แสดงว่าบอร์ดดีนะครับให้เราไปตรวจสอบในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มขาดหรือเปล่าหรือในส่วนของตัวโทโมฟิลใต้หม้อต้มขาดหรือเปล่านะครับผมจะพาแกะตรวจสอบฮีเตอร์หม้อต้มนะครับว่าฮีเตอร์หม้อต้มขาดหรือเปล่าทำการถอดในส่วนของตัวสายเซ็นเซอร์ออกก่อนนะครับสายเซ็นเซอร์ตัวนี้ต้องถอดก่อนนะครับเพราะตัวนี้ขาดบ่อยนะครับถอดสายไฟที่มาเลี้ยงฮีเตอร์หม้อต้มนะครับสายสีแดงแล้วก็สายสีน้ำเงินถอดสายไฟที่จ่ายไปเลี้ยงในส่วนของตัววาล์วน้ำด้วยนะครับสายสีขาวแล้วก็สายสีน้ำตาลทำการถอดน็อตอีก2ตัวครับน็อตที่ยึดในส่วนของตัวหม้อต้ม
ถอดปั๊มน้ำขึ้นมาก่อนนะครับ ข้อควรระวังนะครับในการถอดชุดหม้อต้มนะครับระวังในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้หักนะครับตัวนี้ไม่มีขายนะครับมาพร้อมหม้อต้มนะครับอันดับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาวัดในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับฟิล2ตัวก็คือตัวนี้กับตัวนี้นะครับถ้าในส่วนของตัวฟิล2ตัวนี้ขาดพอจะมีอะไรเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มขาดตัวนี้จะต้องทิ้งเครื่องนะครับไม่มีอะไรซ่อมแซมแล้วนะครับให้ตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่คูณ1ผมจะพาวัดในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับวัดตัวแรกก่อนนะครับให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นก็แสดงว่าโทโมฟิลตัวนี้ไม่ขาดนะครับตัวที่2นะครับให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นก็แสดงว่าโทโมฟิลตัวที่2ไม่ขาดนะครับถ้าเราวัดแล้วโทโมฟิลตัวแรกและตัวที่2ไม่ขาดแล้วมีไฟจ่ายมาเลี้ยงก็แสดงว่าในส่วนของตัวฮีเตอร์น่าจะขาดเนี่ยนะครับฮีเตอร์หม้อต้มเดี๋ยวทำการวัดในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มนะครับให้ทำการตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่คูณ 100K หรือคูณ 10K นะครับให้ทำการวัดฮีเตอร์2ขานะครับตามที่ผมวงไว้ให้สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ไม่ขึ้นนะครับก็แสดงว่าฮีเตอร์หม้อต้มขาดเนี่ยนะครับฮีเตอร์หม้อต้มตัวนี้อะไรเลิกผลิตเนี่ยนะครับไม่มีอะไรซ่อมแซมแล้วตัวนี้ผมก็จะได้ประกอบเครื่องคืนลูกค้านะครับผมจะพาประกอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับทำการขันน็อตยึดในส่วนของตัวหม้อต้มใส่ปั๊มน้ำเข้าที่ให้เรียบร้อยครับเตารีดฟินดิบตัวนี้เป็นเตารีดรุ่นเก่าเลยนะครับอะไรเลิกผลิตหมดแล้วเครื่อง13 ปีแล้วนะครับตัวบอร์ดควบคุมก็เลิกผลิตสายท่อน้ำชุดหน้าเตาอะไรเลิกผลิตหมดแล้วนะครับ
ถ้าจะซ่อมในส่วนของตัวบอร์ดก็ต้องซ่อมเจาะบอร์ดนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆตามนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ยังมีเตารีดรุ่นนี้ใช้งานอยู่นะและต้องการซ่อมแซมไว้ใช้งานนะครับ ตัวดีเลย์ตัวสีลำตัวนี้นะครับตัวนี้ควบคุมการทำงานของหม้อต้มนะครับถ้าวัดแล้วไม่มีไฟจ่ายไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับให้มาตรวจสอบในส่วนของตัวดีเลย์ตัวสีลำนี้นะครับตัวนี้หน้าคอนแทคชอบเสียนะครับตัวที่2นะครับก็คือในส่วนของตัวคาปาซิเตอร์นะครับปกติจะเป็นตัวสีเหลืองนะครับไม่สีเหลืองก็สีดำตัวใหญ่นะครับตัวนี้มีการเปลี่ยนมาได้นะครับคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับถ้าเสียนะครับจะเกิดอาการเวลาใช้งานนะครับเวลากดปุ่มจ่ายน้ำหรือเวลาปั๊มน้ำทำงานพร้อมกันนะครับไฟที่แสดงสถานะพร้อมใช้งานตรงนี้นะครับไฟจะตกนะครับตกวูบนะครับวูบเหมือนไฟจะดับบางครั้งไฟก็จะดับเปิดเครื่องใหม่ก็จะสามารถใช้งานได้ให้สังเกตในส่วนของตัว LED นี้นะครับและ LED ตรงนี้ถ้ามีการตกบูบวาบนะครับก็ให้มาเปลี่ยนในส่วนของตัวคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับเพราะเครื่องมันเก่าแล้วหรือทำการเปลี่ยนคู่เลยก็ได้ครับคาปาซิเตอร์ตัวนี้กับ2ตัวนี้อาการไฟตกนะครับบูบวาบนะครับใช้งานบางครั้งก็ดับเองนะครับส่วนอาการต่อไปนะครับก็คืออาการไฟเตือนตรงรูปก๊อกน้ำนะครับตรงที่ผมวงกลมเอาไว้ตัวนี้ไฟเตือนรูปน้ำหมดนะครับส่วนมากแผงควบคุมจะไม่ค่อยเสียนะครับส่วนมากเป็นที่ตัวแม่เด็กที่ตัวแทงน้ำมีปัญหานะครับซึ่งในส่วนของตัวแทงน้ำนะครับตัวนี้อะไหล่เลิกผลิตแล้วนะครับถ้าเกิดอาการขึ้นรูปก๊อกน้ำเติมน้ำนะครับถ้าเราจะซ่อมเครื่องไว้สายนะครับตัวเครื่องนะครับจะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับระดับน้ำนะครับตัวนี้นะครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ตัวดีดสวิตช์นะครับให้เราใช้ในส่วนของตัวแม่เหล็กก็ได้นะครับมาติดตรงนี้ถ้าเราไม่ใช้ในส่วนของตัวแม่เหล็กไปติดในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับก็ให้เราตัดสาย2เส้นนี้นะครับซึ่งเป็นสายเซ็นเซอร์ที่ป้อนมายังบอร์ดนะครับและทำการต่อให้ถึงกันนะครับอาการขึ้นรูปเติมน้ำหรือรูปก๊อกน้ำตัวนี้ก็จะหายไปนะครับถ้าเครื่องยังใหม่อยู่เพราะว่าแทงน้ำไม่มีจำหน่ายเลยนะครับอาการคร่าวๆของเครื่องรุ่นนี้มีแค่นี้นะครับที่เคยเจอบ่อยเดี๋ยวผมจะทำการประกอบในส่วนของตัวเครื่องคืนลูกค้าครับใส่สายให้ครบก่อนนะครับสายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีตเตอร์หม้อต้มสายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวคอยวาล์วใส่สายเซ็นเซอร์หม้อต้มครับทำการยึดน็อตที่บอร์ดอีก2ตัวครับ
ใส่พลาสติกสีขาวครับจากนั้นใส่ในส่วนของตัวโครงเครื่องครับสายท่อน้ำนะครับสายสีแดงแล้วก็สายสีดำสอดขึ้นด้านบนนะครับใส่สายท่อน้ำครับทำการยึดน็อตอีก2 ตัวครับยึดน็อตด้านหน้าอีก2 ตัวครับใส่โครงบนครับใส่ในส่วนของตัวยางครับใส่ตัวยางครับใส่ในส่วนของตัวพลาสติกครับใส่ปุ่มจุกด้านข้างครับสรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการไอน้ำไม่ออกเครื่องเปิดติดปกติทุกอย่างได้ยินเสียงวาล์วน้ำทำงานตัวนี้หม้อต้มขาดนะครับตัวนี้ไม่มีอะไรซ่อมแซมนะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ